ตอนนี้สามแถวล่างเราโอเคแล้วนะครับให้ขยับขึ้นไปช่วยข้างบนนะครับแล้วก็ลงมาตรงของตัวเองนะครับให้จุดเสร็จก่อนนะครับก็ค่อยเรียกกันลงมา